หลอนสยองขวัญพอดแคสต์เรื่องเล่าผีจากยุค 90 ที่คุณหาฟังได้ที่นี่ที่เดียวเรื่องวิญญาณอาวรณ์เรื่องมันมีอยู่ว่านนท์แฟนหนุ่มของฉันที่คบหากันมาประมาณปีกว่าๆได้เสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุรถคว่ำเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้ฉันเสียใจมากเพราะนนท์จากไปอย่างกระทันหันฉันไปงานศพของนนท์ทุกวันจนกระทั่งคืนสุดท้ายหลังจากที่ทุกคนต่างทยอยกันกลับบ้านแล้วฉันจึงไปจุดธูปแล้วนำไปไหว้ที่หน้าโลงศพพร้อมกับอธิษฐานในใจว่านนท์หวานรักแล้วก็คิดถึงนนท์มากหากชาติหน้ามีจริงขอให้เราสองคนเกิดมาเป็นเนื้อคู่กันอีกนะคืนนั้นฉันนอนเท่าไหร่ก็นอนไม่หลับเลยต้องไปขอยายนอนด้วยคนสักพักฉันก็หลับไปด้วยความเพลียแต่หลับไปไม่นานฉันก็ต้องสะดุ้งสุดตัวไม่ได้ยินเสียงคนเคาะประตูที่หน้าห้องนอนฉันหันไปทางยายก็เห็นยายตื่นอยู่เช่นกันเหลือบไปมองนาฬิกามันเป็นเวลาเกือบจะตี 2อยู่แล้วใครล่ะที่จะมาดึกดื่นป่านนี้รู้สึกกลัวๆยังบอกไม่ถูกหนูบอกให้ใครมาหาหรือเปล่าล่ะหวานไม่นี่จ๊ะยายหนูแน่ใจเหรอลองคิดดูดีๆสิจู่ๆภาพของนนท์ก็แวบเข้ามาในความคิดของฉันขนลุกสู้ขึ้นทันทีแล้วหันไปมองหน้ายายเหมือนยายจะรู้อยู่ก่อนหน้านี้แล้วเช่นกันเขามาหาหนูถ้าหนูไม่ไปเปิดประตูให้เขาก็จะไม่ไปไหนฉันยอมรับว่าฉันรักนนท์มากแต่ฉันก็กลัวจนไม่กล้าไปเปิดประตูฉันไม่คิดว่านนท์จะมาหาฉันด้วยรูปแบบนี้เหมือนกับว่านนท์กำลังโกรธที่ฉันไม่ไปเปิดประตูให้เขาฉันเริ่มกลัวจนเริ่มร้องไห้เพราะไม่ใช่มันดังแค่ประตูเท่านั้นแต่เสียงเคาะประตูเริ่มที่จะดังขึ้นทั้งฝาผนังห้องแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆทั้ง4ด้านฉันร้องไห้ด้วยความกลัวกอดยายไว้แน่นการมาหาของนนท์ครั้งนี้ทำให้ฉันกลัวเขามากยายให้ฉันสวดมนต์แต่สวดเท่าไหร่เขาก็ไม่ยอมไปสักทีคืนนั้นทั้งคืนฉันกับยายไม่ได้นอนกันเลยจนถึงเช้ายายเล่าให้ฉันฟังว่าเมื่อคืนตอนที่ฉันกลับมาบ้านยายเห็นนนท์ยืนอยู่ข้างหลังฉันยายเกรงว่าฉันจะกลัวเลยไม่ได้บอกฉันรีบไปทำบุญใส่บาตรให้กับนนท์แล้วอธิษฐานขอให้เขาไปสู่สุคติไม่ต้องมาหาหรือเป็นห่วงฉันและนับจากวันนั้นเป็นต้นมานนท์ก็ไม่เคยมาหาฉันอีกเลยติดตามตอนใหม่ได้ที่เว็บไซต์ INN News กับคลื่นหลอนสยองขวัญพอดแคสต์เรื่องเล่าผีจากยุค 90 ที่นี่ที่เดียว